สวัสดีค่ะแป้งออนจิลานะคะวันนี้แป้งก็มีครีมจะมาแนะนำหนึ่งตัวชื่อว่าครีม V2 Revolution Wonder Night Repair ครีมตัวนี้เนี่ยนะคะแป้งชอบมากๆเลยเดี๋ยวแป้งจะเทสเนื้อครีมให้ดูก่อนเนื้อครีมเป็นแบบนี้หอมมากด้วยเดี๋ยวจะเทสลงไปที่มือเกลี่ยง่ายมากๆจุดเด่นของครีมตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วยให้หน้าใสฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงด้วยปฏิวัติผิวเสียให้เป็นผิวสวยกับ V2 Revolution Wonder Night Repair ค่ะหน้าเด็กเพราะมีสเต็มเซลล์ด้วยอย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ